วันนี้มาทำขนมปังน้ำผึ้งข้าวโอ๊ตกันค่ะลูกชายนะคะอยากทานฮอทดอกมีนาก็เลยจะทำเป็นสไตล์ขนมปังฮอทดอกนะคะทำง่ายๆเลยเริ่มจากนมอุ่นนะคะเศษ1/4ถ้วยตวงน้ำผึ้งค่ะประมาณครึ่งช้อนโต๊ะหรือ1ช้อนโต๊ะก็ได้ใส่ลงไปปุ๊บยีสต์ค่ะ1-2ช้อนชาใส่ไปเถอะใครอยากใส่1ก็ใส่ใครอยากใส่2ก็ใส่มีนาใส่ไป1ช้อนชานะคะเสร็จแล้วคนวันนี้ไม่รอพลูฟยีสต์นะคะเพราะว่าจะรีบทำคนให้เขาละลายน้ำผึ้งโยเกิร์ตค่ะโยเกิร์ตรสธรรมชาติ1ช้อนโต๊ะจริงๆแล้วต้องใช้ไข่นะคะไข่แดงก็ได้ใช้ไข่แดงทั้งฟองหรือใช้ไข่ขาวทั้งฟองก็ได้อย่างไหนก็ได้แต่มีนาไม่มีมีนาก็เลยใช้โยเกิร์ตแทนใส่ไข่ทั้งฟองได้ไหมได้ค่ะไม่มีปัญหาก็เพิ่มแป้งเอาน้ำมันพืช1ช้อนโต๊ะเกลือครึ่งช้อนชาข้าวโอ๊ตค่ะข้าวโอ๊ตนี่คือสุกแล้วนะเป็นแบบอาหารเช้าเศษ1/4ถ้วยตวงเสร็จแล้วเราก็จะใส่แป้งสาลีนะคะหรือแป้งขนมปังลงไปมีนาใช้แต่แป้งสาลีอเนกประสงค์นะแต่ว่าถ้าใครมีแป้งขนมปังก็ใช้แป้งขนมปัง1ถ้วยตวงคนผสมทุกอย่างให้เข้ากันรวบกันเป็นก้อนตัวนี้ใครอยากนวดก็นวดนะคะใครไม่อยากนวดก็ไม่ต้องนวดค่ะลวกให้เขาเป็นก้อนแบบนี้หรือจะนวดก็ได้นวดสักหน่อยนี่ค่ะนวดให้เขาเป็นก้อนแล้วเดี๋ยวเราก็พักแป้งได้เลยขอเติมแป้งไปอีกหน่อยอีก1ช้อนโต๊ะนวดสัก2-3นาทีค่ะนวดง่ายนะคะตัวนี้ถ้าใครไม่มีข้าวโอ๊ตนะคะจะทดเป็นแป้งธัญพืชอย่างอื่นก็ได้หรือว่าจะใช้เป็นแป้งขนมปังก็ได้แต่เป็นข้าวโอ๊ตดีแล้วแหละข้าวโอ๊ตแบบสุกนะแบบเป็นซีเรียลอาหารเช้าค่ะเสร็จแล้วนี่ค่ะเดี๋ยวเราพักแป้งเลยเดี๋ยวเราพักแป้งนะคะให้ขึ้นเป็น2เท่าจ้าเอาจานนี่แหละค่ะปิดอย่าได้แคร์เรียบร้อยพักแป้งมาค่ะนี่นะคะเก่าก็ขึ้นแล้วถ้าใครยังไม่ทำนะน้องกินน้ำเสียงดังมากถ้าใครยังไม่ทำก็เอาแป้งเดี๋ยวแช่ตู้เย็นไว้ได้นะคะอ่ะโรยแป้งนิดนึงแล้วเราก็เอาตัวขนมปังเนี่ยค่ะออกมามีนาบอกเลยนะว่าเขาจะขึ้นไม่เยอะเพราะว่าเขามีส่วนผสมของข้าวโอ๊ตไงข้าวโอ๊ตบีบเลยแล้วกันนะแบ่งครึ่งออกมาเลยค่ะแล้วก็ปั้นเป็นกลมๆก่อนแบบนี้นะคะมีนาแบ่งเป็น2ก้อนนะเสร็จแล้วมีนาจะเอาแป้งเนี่ยโรยบางๆหงายนะคะตอนแรกเราเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเราก็จะหงายแป้งเสร็จแล้วเราก็จะคลึงให้เขาเป็นยาวๆนิดนึงเนี่ยค่ะคลึงจะทำเป็นรูปทรงฮอทดอกแต่ว่าเป็นฮอทดอกอะสไตล์ฝรั่งอะแบบยาวๆหน่อยนึงแบบนี้นะคะแล้วเราก็ม้วนเขาเข้ามาเท่านั้นเองไม่ต้องมีอะไรมากมายแค่นี้ค่ะม้วนแล้วก็กดแล้วก็ม้วนก็กดก็ม้วนเก็บตะเข็บค่ะแค่นี้เองครึ่งอยากได้ยาวขนาดไหนครึ่งเท่านั้นเองเอายาวแค่นี้เพราะว่าเวลาทำกินเราจะตัดครึ่งหนึ่งไงแบบของฝรั่งอะแบบซับเวย์อะนี่นะคะได้แล้ว1อันอีกอันก็ทำแบบเดียวกันอีกอันเราก็ทำเหมือนกันนะคะเราก็โรยแป้งไปนิดนึงเราก็หงายเขาค่ะแล้วก็เอามือกดยาวตามที่เราต้องการก็พับแป้งเขาเข้ามา
ทำแบบเนี้ยมันจะทำให้เนื้อในขนมปังแน่นขึ้นเท่านั้นเองแต่ตัวนี้จะพักแป้งนานกว่าปกตินะเพราะว่าเขามีข้าวโอ๊ตผสมอยู่นะนี่คลึงให้เท่ากันเห็นไหมคลึงข้าวโอ๊ตโรยค่ะอย่าเยอะเปลืองอย่าเยอะเอาสเปรย์เนี่ยค่ะฉีดหรือเอาไปจุ่มน้ำก็ได้เสร็จแล้วเราก็มาคลุกกับเห็นไหมเนี่ยนี่ด้านนี้ยังไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะแล้วก็คลุกนะแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้อยากคลุกเขาเรียกว่าอะไรเชดดาร์ชีสก็คลุกนะคะเห็นไหมคะแล้วเราก็จะใส่พิมพ์อะไรก็ได้แต่มีนาจะใส่พิมพ์ตัวนี้พิมพ์ขนมปังฝรั่งเศสเหมือนเดิมเดี๋ยวเราพักแป้งให้ขึ้นเป็น2 เท่านะคะจะนานเท่าไหร่ก็ได้แต่ไม่ต้องขึ้นเป็น2 เท่านี่ค่ะขึ้นสวยงามเลยแหละเห็นไหมอุ้ยน่ากินอุ่นเตาอบนะคะที่ไฟ170 องศาไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมมีนาจะอบแบบนี้เลยนะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเอาประมาณนี้ละค่ะนี่อบมาแล้วค่ะประมาณ12 นาทีนะคะ12 นาทีหรือ10 นาทีนี่แหละมันอยู่ที่เตาเนาะนี่ค่ะก็จะเป็นแบบนี้คือมีนาเนี่ยกะว่าเอาเป็นแบบฝรั่งเลยไงไม่แบบไม่จำเป็นต้องสวยมากดูเองละกันตัวเนี้ยบ่งบอกถึงอะไรบ่งบอกถึงว่ามีนาเก็บตะเข็บไม่เรียบร้อยแล้วแป้งเนี่ยนะคะเขายังขึ้นไม่เต็มที่มีนาก็เอาไปอบก่อนเพราะฉะนั้นตะเข็บเขาเลยแตกเห็นปะแต่ไม่เป็นไรค่ะใช้ได้เหมือนกันเอาประมาณนี้ค่ะแล้วก็เอาวางไว้แบบนี้แหละทิ้งไว้ให้เย็นเดี๋ยวผ้าคลุมไว้ค่ะแล้วก็พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวให้น้องทานเนื้อข้างในนะคะออกมานุ่มจริงค่ะแล้วก็มีความเป็นข้าวโอ๊ตตัวนี้มีนาทิ้งไว้1 คืนนะก็คือเอามาตัดตอนเช้านะคะเป็นยังไงเอ่ยฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้ด้วยนะคะอย่าลืมนะคะเดี๋ยวคราวหน้าจะมาทำอะไรง่ายๆให้ดูอีกนะจ๊ะแล้วก็ทาแยมสตรอเบอรี่ทำเองเลยนะหวานน้อยมันนุ่มอ่ะมันอร่อย